Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆครับจากหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Adult Children of Emotionally Immature Parents คนเขียนคือ Lindsay C. Gibson ครับหนังสือเล่มนี้พาเราไปดูสถานการณ์ที่ซับซ้อนนะแต่ก็ผมว่าพบได้บ่อยเหมือนกันคือเรื่องของลูกๆที่โตแล้วแต่ต้องมารับมือกับพ่อแม่ที่อาจจะแบบว่ายังไม่เติบโตทางอารมณ์เท่าที่ควรนะครับค่ะเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะคะครับประเด็นหลักๆที่หนังสือชี้ให้เห็นก็คือพ่อแม่กลุ่มนี้เนี่ยเขามักจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรืออาจจะถึงขั้นกลัวเลยก็ได้กับความใกล้ชิดผูกพันทางอารมณ์แบบลึกซึ้งนะครับค่ะแล้วหลายครั้งก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของตัวเองเป็นหลักแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรือใส่ใจความรู้สึกคนอื่นเท่าไหร่ที่เรียกว่ามี empathy ต่ำใช่ไหมคะใช่ครับใช่ empathy ต่ำซึ่งผลที่ตามมาเนี่ยมันทำให้ลูกๆอาจจะรู้สึกถึงสิ่งที่เรียกว่าความโดดเดี่ยวทางอารมณ์หรือ emotional loneliness ค่ะแม้ว่าเอ่อมองจากภายนอกชีวิตอาจจะดูปกติดีทุกอย่างเลยนะครับใช่ค่ะแล้วความรู้สึกโดดเดี่ยวเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกเหงาธรรมดานะคะแต่มันอย่างลากลึกกว่านั้นเยอะเลยแล้วก็ส่งผลกระทบยาวนานไปถึงชีวิตตอนโตของลูกๆได้จริงๆค่ะส่งผลยังไงบ้างครับพอจะยกตัวอย่างได้ไหมก็อย่างเช่นนะคะอาจจะทำให้เลือกคู่ครองหรือว่าสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเติมเต็มทางใจเท่าไหร่เหมือนเรื่องของโซฟี่ที่ยกตัวอย่างในหนังสือที่แม้จะคบกันนานนะคะแต่ลึกๆก็ยังรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวไม่มีใครเข้าใจจริงๆหรืออาจจะส่งผลต่อความมั่นใจในตัวเองมากๆอย่างเรื่องของเบนที่ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกตัวเองหรือชาร์ลอตที่เก่งนะแต่ไม่เชื่อว่าตัวเองจะดีพอชนะการประกวดได้โหฟังดูแล้วมันกระทบหลายด้านเหมือนกันนะเนี่ยใช่ค่ะหรือบางทีความสำเร็จภายนอกมากๆอย่างนัทธาลีที่ดูประสบความสำเร็จทุกอย่างก็อาจจะเป็นแค่แบบว่าเปลือกนอกที่ปิดบังฝันร้ายหรือความเจ็บปวดข้างในที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆอยู่ค่ะครับฟังดูเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจแล้วก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตเยอะเลยนะครับแล้วตัวหนังสือเล่มนี้ล่ะครับมันช่วยให้เราเข้าใจหรือว่ามีแนวทางรับมือกับความรู้สึกซับซ้อนพวกนี้ยังไงบ้างครับนอกเหนือจากแค่ชี้ให้เห็นปัญหาคือสิ่งที่หนังสือเน้นมากๆเลยนะคะคือการสร้างความเข้าใจค่ะไม่ใช่การหาคนผิดหรือการไปกล่าวโทษพ่อแม่อ๋อครับจุดประสงค์หลักๆคือช่วยให้เรามองเห็นลักษณะของพ่อแม่ที่ไม่พร้อมทางอารมณ์เนี่ยได้ชัดเจนขึ้นว่าพฤติกรรมเหล่านั้นมันอาจจะมีที่มาที่ไปนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเรานะแต่เขาอาจจะแสดงออกไม่เป็นหรือมีความจำกัดในการเชื่อมต่อทางอารมณ์จริงๆเข้าใจครับคือให้มองที่ตัวพฤติกรรมและที่มาใช่ค่ะแล้วหนังสือยังชี้ให้เห็นด้วยว่าลูกๆที่มักจะได้รับผลกระทบมากที่สุดหรืออาจจะอินกับหนังสือเล่มนี้เป็นพิเศษเลยคือกลุ่มที่เรียกว่า internalizers นะคะ internalizers หมายถึงคนประเภทไหนล่ะครับพอจะขยายความได้ไหมครับได้ค่ะ internalizers คือกลุ่มคนที่มักจะอ่อนไหวรับรู้ความรู้สึกเก่งนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเก็บความรู้สึกไว้ข้างในแล้วพยายามทำความเข้าใจหรือบางทีก็โทษตัวเองไปเลยเมื่อมีปัญหาหรือความขัดแย้งในครอบครัวเกิดขึ้นอืมพวกเขามักจะพยายามมากๆที่จะเป็นคนกลางหรือแบกรับภาระทางอารมณ์ของคนอื่นเพื่อให้สถานการณ์มันแบบว่ามันดีขึ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันหนักเกินไปสำหรับคนคนเดียวโดยเฉพาะถ้าตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่ฟังดูเหมือนเป็นคนที่แบกโลกไว้เยอะเลยนะครับเนี่ยการทำความเข้าใจตัวเองว่าเป็น internalizer แบบเนี้ยมันมีประโยชน์ในการใช้ชีวิตจริงยังไงบ้างครับประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะคือมันช่วยปลดปล่อยเราค่ะจากความสับสนความรู้สึกผิดเรื้อรังหรือรูปแบบความสัมพันธ์เดิมๆที่อาจจะวนกลับมาทำให้เจ็บปวดซ้ำๆครับหนังสือเขาเสนอแนวทางที่ปฏิบัติได้จริงนะคะ เช่นการฝึกมองพ่อแม่ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ภาพในอุดมคติที่เราอยากให้เขาเป็น โดยใช้สิ่งที่เรียกว่าการสังเกตการอย่างมีระยะห่างหรือ detached observation นะคะไว้ให้เราไม่ตกไปอยู่ในวังวนอารมณ์เดิมๆที่เคยเป็นครับเข้าใจละ
นอกจากนี้นะคะหนังสือยังแนะนำให้ตั้งเป้าหมายในการปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่ให้ชัดเจน แล้วก็เป็นไปได้จริงด้วยค่ะ เป็นไปได้จริงหมายถึงยังไงครับ ก็คือแทนที่เราจะคาดหวังความใกล้ชิดทางอารมณ์มากๆที่พวกท่านอาจจะให้ได้ไม่จริงเราอาจจะปรับเป้าหมายเป็นการพูดคุยเรื่องทั่วไป หรือการใช้เวลาทำกิจกรรมไม่ง่ายร่วมกันแทนอะไรแบบนี้นะคะ อ๋อ คือปรับความคาดหวังของเราเอง ใช่ค่ะ และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ การตระหนักรู้แล้วก็ค่อยๆก้าวออกจากบทบาทเดิมๆที่เราเคยเล่นในครอบครัว เช่น บทบาทผู้ดูแลหรือผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งตลอดเวลาค่ะ เหมือนเป็นการปรับมุมมองแล้วก็จัดการความคาดหวังของตัวเองเพื่อให้เราอยู่กับความเป็นจริงได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องรอให้คนอื่นเปลี่ยน ฟังดูเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ถูกต้องเลยค่ะ และอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือหนังสือยังชี้แนวทางในการสังเกต แล้วก็เรียกคบหาผู้คนที่เรียกว่าเติบโตทางอารมณ์ หรือ emotionally mature ในชีวิตปัจจุบันของเราด้วยค่ะ อ๋อ คือไม่ใช่แค่เรื่องพ่อแม่แต่รวมถึงคนรอบข้างในปัจจุบันด้วย ใช่ค่ะ คนกลุ่มนี้จะเป็นเหมือนยาใจเลยช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่เติมเต็มแล้วก็ดีต่อสุขภาพจิตของเราในระยะยาว คุณสมบัติสำคัญที่ควรมองหาก็เช่น ความน่าเชื่อถือ ไว้ใจได้ การให้และรับอย่างสมดุลในความสัมพันธ์ หรือที่เรียกว่า reciprocity reciprocity การให้และรับอย่างสมดุล ค่ะ และแน่นอนคือความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy การได้อยู่ใกล้คนที่เขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยมันจะช่วยเยียวยาแล้วก็ทำให้เราหลุดพ้นจากวงจรความโดดเดี่ยวทางอารมณ์นั้นได้ค่ะ ครับผมว่าการทำความเข้าใจเรื่องพ่อแม่ที่ไม่พร้อมทางอารมณ์ ผ่านมุมมองของหนังสือ Adult Children of Emotionally Immature Parents เล่มนี้นี่ดูจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่อาจจะอยากเยียวยาบาดแผลในใจ แล้วก็สร้างชีวิตที่มีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้จริงๆ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีบางส่วนที่ตรงกับประสบการณ์ส่วนตัวนะ ก็อยากแนะนำให้ลองหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านเพิ่มเติมดูนะครับ จะได้ลงลึกในรายละเอียดมากขึ้น มีแบบฝึกหัดให้ลองทำด้วย แล้วก็ได้แนวทางช่วยเหลือตัวเองที่ชัดเจนขึ้นไปอีก ที่สำคัญก็คือยังเป็นการสนับสนุนนักเขียน คุณลินซี่ซีกิฟสันผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องสำคัญนี้ด้วยนะครับ ใช่ค่ะ และมีคำถามน่าคิดอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคบคิดกันดูนะคะ คือเมื่อเราเริ่มเข้าใจรูปแบบความสัมพันธ์ที่อาจจะมาจากครอบครัวเดิมเหล่านี้แล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่อมุมมอง หรือวิธีการที่เราเลือกจะเข้าหาความสัมพันธ์ในปัจจุบัน หรือการมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆในอนาคตของเราเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะ การตระหนักรู้นี้มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างในชีวิตของเรา อันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองนำไปคิดต่อหรือพูดคุยกันได้นะคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้กลับไปคิดต่อจริงๆครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ